สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเมเลออนกันอีกครั้งโดยวิดีโอนี้ก็จะเป็นตอนที่3ของโปรเจกต์เมืองนี้แล้วนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการเริ่มก่อร่างสร้างเมืองพร้อมกับวางรากฐานในสิ่งที่จำเป็นและสำคัญของเมืองครับซึ่งประชากรของเมืองในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 10,000 คนโดยประมาณพร้อมกับงบประมาณที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในโปรเจกต์ใหม่ก็สามารถตามไปย้อนดู EP ก่อนหน้านี้กันได้เลยนะครับอย่างที่ผมเคยได้อธิบายในวิดีโอตอนที่แล้วคือตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเป็นเมืองที่ถูกสมมุติขึ้นมาใหม่ในรูปแบบธีมนอร์ทอเมริกาโดยจะมีอ้างอิงจากเมืองสถานที่จริงๆอยู่3แห่งคือสิงคโปร์มอนทรีออลและโทรอนโตครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมเพราะผมเห็นคอมเมนต์จากหลายๆคนบอกว่าเมืองนี้มันมีกลิ่นอายคล้ายๆกับเมืองใน US บ้างก็บอกว่าบอสตันวอชิงตันดีซีหรือไม่ก็ชิคาโกซึ่งตรงนี้ผมก็เป็นคนเปิดกว้างและก็ไม่ได้จำกัดแค่ตัว reference เพียงแค่3เมืองเท่านั้นนะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเสนอไอเดียก็ลองส่งเข้ามากันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปต่อที่ส่วนใหม่ๆเนี่ยผมก็จะมาสำรวจความต้องการและปัญหาในเมืองกันนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันในตอนนี้ก็คือจะมีทั้งปัญหาขยะและรถติดบริเวณจุดตัดทางรถไฟและอีกจุดจะอยู่บริเวณทางแยกต่างระดับที่เพิ่งได้สร้างไปคือจำนวนเลนถนนมันไม่เพียงพอและเป็นคอขวดกันอยู่นะครับแล้วมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งถ้าทุกคนได้สังเกตกันให้ดีๆก็จะเห็นว่าความจุของตัวโรงเรียนประถมนั้นเนี่ยมันเริ่มที่ใกล้จะเต็มแล้วซึ่งผมจะขอข้ามไปพูดในส่วนของความสุขกันก่อนนะครับสำหรับในส่วนของความสุขของพลเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเกือบทุกรายการนั้นมันขึ้นเป็นสีเขียวยกเว้นเพียงแค่รายการที่เป็นระบบสาธารณสุขที่มันยังไม่ครอบคลุมครับแต่พอมาดูที่ตัวคลินิกที่ได้สร้างไปเนี่ยคือยังเพียงพอที่จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้อยู่นะครับวกกลับมาที่เรื่องของตัวโรงเรียนกันอีกรอบนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าตัวความจุของโรงเรียนประถมในตอนนี้คือใกล้จะเต็มแล้วคือในตอนนี้เนี่ยทั้งเมืองมีโรงเรียนประถมอยู่แค่2แห่งครับมีทั้งไซส์เล็กและไซส์ปกติโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดเพิ่มความจุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงส่วนของระดับไฮสคูลนั้นมันมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เรียนที่เพิ่มมากขึ้นผมก็จะต้องมาลงทุนสร้างโรงเรียนในระดับนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาก็ต้องมาจัดการกันครับและมาลุ้นกันว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรก็คอยมาดูกันได้เลยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของการจัดการลานขยะกันก่อนเลยนะครับคือเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มใกล้จะเต็มความจุเข้าไปแล้วและพื้นที่ในส่วนนั้นก็เริ่มที่จะไม่เพียงพอดังนั้นผมก็จะทำการย้ายตัวลานฝังกบขยะไปไว้ในพื้นที่แห่งใหม่แทนที่จะไม่ได้ห่างจากตัวเมืองมากนะครับตามที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เลยซึ่งพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็อยู่นอกอาณาเขตผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเปิดทายพื้นที่เพิ่มเติมอีกนะครับโดยในเบื้องต้นผมก็จะทำการเปิดทายเพียงแค่4แผ่นก่อนเพราะว่าทายแต่ละแผ่นนั้นเนี่ยมันมีค่าบำรุงรักษาเป็นแบบรายเดือนครับอันนี้คือจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงและวางแผนกันให้ดีๆเลยนะครับเมื่อขยายอาณาเขตเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาทำการขยายโซนอุตสาหกรรมที่จะอยู่ทางฝั่งตะวันออกกันต่อพร้อมกับในส่วนที่จะมีการย้ายตัวลานฝังกบขยะมาอยู่ในส่วนนี้ด้วยเช่นกันอย่างที่ผมได้บอกไปคือตัวความจุเนี่ยมันใกล้จะเต็มแล้วจริงๆนะครับโดยผมจะทำการรีโลเคตตัวลานนี้และย้ายมาที่โซนอุตสาหกรรมอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเมื่อเราได้ย้ายตัวลานฝังกลบขยะมาแล้วพวกมลภาวะในดินจากพื้นที่เดิมนั้นก็ยังคงอยู่ไม่ได้ย้ายตามไปด้วยนะครับซึ่งถ้าหากเราจะต้องการสร้างโซนที่อยู่อาศัยก็อาจจะต้องรอมันสักพักใหญ่ๆจนกว่าพวกมลภาวะในพื้นที่นั้นจะเบาบางหรือไม่มีไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีการจัดระเบียบผังถนนในโซนนี้กันอีกรอบหนึ่งซึ่งก็จะมีทั้งการอัปเกรดและขยับถนนอีกเล็กน้อยเพื่อให้พื้นที่มันดูคลีนมากขึ้นแล้วก็จะมีการทยอยเพ้นท์ในโซนอุตสาหกรรมลงไปในส่วนนี้โดยจะอ้างอิงตามความต้องการของเมืองนะครับตอนนี้เรามาดูรถเก็บขยะกันบ้างดีกว่าจะมาลองเปลี่ยนสีตัวถังรถกันเล่นๆโดยใช้มอดรีคัลเลอร์ดูนะครับที่เห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวนะจะลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกตดูแต่ลองทำแล้วมันไม่เวิร์กเพราะสุดท้ายแล้วเมื่อรถกลับเข้าไปที่ตั้งหลักเดิมมันก็จะเสกกลับมาเป็นสีเดิมอยู่ดีครับ
ตอนนี้ก็มานั่งดูรถวิ่งไปเก็บขยะตามจุดต่างๆนี่ก็เพลินเหมือนกันอยู่นะ อย่างในตอนนี้เนี่ยรถกำลังจะวิ่งไปเก็บขยะที่โรงสูบน้ำของเมือง พอมาดูตัวโรงเรียนขึ้นเป็นสีส้มเลย เดี๋ยวคิดว่าสักพักคงมีรถมาเก็บไปครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ว่างๆหรือนึกไม่ออกว่าจะสร้างอะไรดี ก็ลองทำตามผมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาดูตรงโซนอุตสาหกรรมฝั่งตะวันออกกันต่อ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมีการขยายโซนและตกแต่งพื้นที่ไปพร้อมๆกันครับ อย่างตรงจุดนี้จะมีการขยับตำแหน่งเสาไฟฟ้าแรงสูงออกไปอีกเล็กน้อย เพื่อที่ผมจะได้สร้างถนนได้สะดวกมากขึ้นครับถัดไปเรามาดูกันที่ส่วนของโซนฟาร์มกันนะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยจะมีการขยับขยายโซนที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมพร้อมกับจะเริ่มสร้างโรงเรียนระดับไฮสคูลแล้วนะครับเนื่องจากว่าเมืองของเราในตอนนี้เนี่ยกำลังเติบโตนะครับและเพื่อการรองรับการขยายตัวของเมืองที่จะตามมาในอนาคตผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องการขยับโซนฟาร์มออกนอกเมืองอีกสักเล็กน้อยโดยจะทำการรื้อฟาร์มที่มีอยู่เดิมออกไปบางส่วนและทำการสร้างฟาร์มใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับถัดไปจะเป็นการลงมือขยายพื้นที่กันเลยนะครับก่อนอื่นผมก็จะทำการขยายถนนเส้นทางหนึ่งที่อยู่ใกล้กับโซนอุตสาหกรรมจากเดิม2ช่องจราจรเปลี่ยนเป็น4ช่องจราจรเพื่อรองรับการจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคตครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มวางผังถนนในโซนพื้นที่ใหม่กันเลยนะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยจะเน้นไปทางพื้นที่ที่อยู่อาศัยซะส่วนใหญ่โดยที่ผังในส่วนนี้เนี่ยก็ยังคงความเป็นกริดไว้อยู่และพยายามวางผังถนนให้มันมีความสอดคล้องกับพื้นที่เมืองหลักด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่นั้นมันดูมีความคลีนและมีความเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสวยงามครับจากนี้ผมจะปล่อยให้ทุกคนดูไทม์แลปส์การสร้างในส่วนนี้ไปครับซึ่งในระหว่างนี้จะมีการทยอยเพ้นท์โซนพื้นที่ไปเรื่อยๆพร้อมกับเปิดทายเพื่อขยายอาณาเขตของเมืองเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วปล่อยรันซิมูเลชันเข้าสังเกตการเติบโตของเมืองครับกลับมากันต่อก็ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการสร้างโรงเรียนระดับไฮสคูลกันเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงตอนต้นของคลิปแล้วว่าผู้มีสิทธิ์ที่ได้เรียนก็เริ่มเยอะมากขึ้นจนคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันก็สมควรเวลาที่จะได้สร้างจริงๆกันสักทีนะครับเพื่อที่จะได้ให้ชาวเมืองเนี่ยได้มีการศึกษาและมีตัวเลือกชีวิตที่ดีขึ้นและเกิดโอกาสการพัฒนาใหม่ๆของเมืองที่จะตามมาในอนาคตครับสำหรับตำแหน่งที่ตั้งของโรงเรียนระดับไฮสคูลนั้นจะอยู่ใกล้กับบริเวณสะพานข้ามแยกที่ได้เคยทำไปใน EP ที่แล้วนะครับสำหรับราคาก่อสร้างของตัวอาคารเรียนในระดับนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคืออาจจะต้องรอให้เมืองมีงบประมาณระดับหนึ่งถึงจะสามารถสร้างได้ครับจากนั้นผมจะทำการตกแต่งพื้นที่กันเลยนะครับโดยจะเป็นแบบง่ายๆครับมีทั้งเทพื้นลวดลายต่างๆโดยใช้เครื่องมือ Surface พร้อมกับทำการเพิ่มต้นไม้และพุ่มไม้ภายในขอบเขตของพื้นที่ซึ่งอันนี้ผมก็จะมีการใช้มอดลายทูลช่วยในการจัดเรียงต้นไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับและจะสังเกตได้ว่าผมก็ได้มีการเว้นพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งด้วยเพื่อไว้รองรับการสร้างสนามกีฬาที่จะตามมาในเร็วๆนี้ครับเรามาดูที่ตัวโรงเรียนระดับประถมกันครับคือในตอนนี้เนี่ยมันเต็มความจุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมก็ต้องมาสร้างตัวโรงเรียนเพิ่มอีกแห่งครับและสถานที่ที่เราจะตั้งโรงเรียนเป็นแห่งที่2ก็จะอยู่ในโซนที่อยู่อาศัยที่เพิ่งได้ทำไปนั่นเองครับซึ่งตรงจุดนี้ยังไม่มีนะเพื่อที่จะได้ให้ชาวเมืองที่อยู่ในโซนนี้เนี่ยได้เรียนใกล้บ้านมากขึ้นและจะได้ไม่แห่กันไปโรงเรียนที่อยู่ในโซนเมืองหลักกันหมดซึ่งมันก็เต็มความจุไปแล้วครับเมื่อสร้างตัวโรงเรียนไปแล้วก็จะมีการตกแต่งพื้นที่เหมือนเช่นเดียวกันกับโรงเรียนระดับไฮสคูลพร้อมกับมีการทำลานจอดรถไว้รองรับผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะครับ
หลังจากนั้นผมจะมีการตกแต่งพื้นที่ในส่วนอื่นๆด้วยเช่นกันจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมกำลังปลูกต้นไม้นั้นจะมีการควบคุมอายุของต้นไม้เพียงแค่2ช่วงอายุสุดท้ายเท่านั้นนะครับเผลอแป๊บเดียวโรงเรียนไฮสคูลก็ใกล้จะเต็มความจุอีกแล้วซึ่งผมก็จะมาทำการอัปเกรดตัวอาคารเรียนนี้กันเพื่อการรองรับผู้เรียนที่จะมีเพิ่มมากขึ้นครับโดยตัวส่วนต่อขยายของอาคารที่ได้เพิ่มมานั้นก็จะมีการเพิ่มความจุไปอีก400คนรวมทั้งหมดเป็น 1,200 คนครับถัดไปผมก็ย้ายมาที่ในส่วนของไฮเวย์ที่วิ่งผ่านตัวเมืองของเรากันนะครับคือในจุดนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงถนนนี้ใหม่ให้มันจมดินกว่าระดับดินเล็กน้อยหรือเรียกว่าแบบซันเคนครับเพราะเนื่องจากในตอนนี้พื้นที่ที่ผมได้ทำไปเนี่ยมันเหมือนโดนตัดขาดจากกันผมก็เลยต้องการที่จะเชื่อมต่อพื้นที่ทั้งสองฝั่งให้มันมีความต่อเนื่องและดูไร้รอยต่อครับโดยมอดที่ผมจะใช้กับตัวถนนนั้นก็จะเป็นมอด Move It นะครับจะมีการเลือกเฉพาะโหนดบางจุดก็จะค่อยๆปรับระดับถนนลงมาโดยเฉพาะตัวสะพานข้ามไฮเวย์นี่สำคัญไม่แพ้กันครับคือจะมีการปรับระดับความสูงของสะพานให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดส่วนตรงสะพานข้ามแยกจะมีการปรับระดับให้มันเหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับและเนื่องโดยถนนในช่วงนี้มันเป็นแบบซันเคนผมก็เลยต้องทำการเพิ่มกำแพงดินให้กับตัวถนนไฮเวย์ไปด้วยและทำการปรับระดับดินเพื่อให้ตัวกำแพงมันมีความสม่ำเสมอกันครับหลังจากนี้ผมจะปล่อยให้ทุกท่านดูไทม์แลปส์การสร้างในส่วนนี้ไปนะครับซึ่งก็จะมีทั้งการวางผังถนนและทยอยลงโซนพื้นที่ไปเรื่อยๆจากนั้นก็จะปล่อยรันซิมูเลชันเฝ้าสังเกตการเติบโตของเมืองกันอีกสักรอบนะครับในระหว่างการวางผังและจัดโซนนิ่งผมก็จะทำการสร้างอู่รถเมล์ใกล้กับบริเวณโรงเรียนระดับประถมในโซนพื้นที่ที่อยู่อาศัยที่เพิ่งได้ขยายไปนะครับคือผมสร้างเตรียมไว้เผื่อทำระบบขนส่งสาธารณะที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเมื่อพูดถึงเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนอย่างในตอนนี้คือยังไม่มีนะต่างคนต่างใช้รถส่วนตัวเดินทางไปทำงานหรือไปนู่นนี่นั่นแล้วมันจะเกิดปัญหารถติดตามมาครับจริงๆผมก็มีแผนที่จะทำอยู่เหมือนกันพยายามดึงคนให้เข้าระบบเท่าที่เป็นไปได้เพื่อแก้ปัญหาพวกรถติดอะไรพวกนี้นะครับอย่างในเบื้องต้นผมก็ได้สร้างตัวอู่รถเมล์ไปจากนั้นก็จะเริ่มวางเส้นทางเดินรถที่จะตามมาในภายหลังนะครับ กลับมาที่ในส่วนของโรงเรียนระดับไฮสคูลกันอีกรอบหนึ่งครับอย่างในตอนนี้เนี่ยตัวอาคารนี้มีจำนวนคนเรียนประมาณ 1,200 คนที่มีค่า Drop Out Rate อยู่ที่ 9% และได้ถูกอัปเกรดเกือบจะครบหมดทุกส่วนแล้วเหลือแค่เพียงสนามกีฬาโรงเรียนเท่านั้นซึ่งจะมาทำการสร้างเพิ่มกันต่อนะครับโดยผมจะทำการสร้างตรงบริเวณด้านหลังอาคารเรียนนะครับตัวไซส์ของสนามกีฬานี่ก็ใหญ่อยู่นะคือต้องมีการเตรียมพื้นที่ไว้ล่วงหน้าด้วยถึงจะสามารถสร้างได้ครับจากนั้นผมก็จะมาตกแต่งพื้นที่กันต่อจะมีทั้งทำทางเดินเพิ่มต้นไม้และพุ่มไม้เพื่อให้พื้นที่เนี่ยมันดูมีความร่มรื่นและสวยงามนะครับเรามาดูตัวอาคารไปรษณีย์กันบ้างดีกว่าครับจะเห็นได้ว่าตัวอาคารเนี่ยมันยังสามารถรองรับการจัดเก็บพวกพัสดุได้อยู่แต่เมื่อมาดูที่ Info View เนี่ยก็จะพบว่าประสิทธิภาพในการจัดส่งนี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับเนื่องจากตัวอาคารนี้มันเล็กและมีรถไปรษณีย์เพียงแค่4คันซึ่งมันก็อาจจะไม่ครอบคลุมและไม่เพียงพอต่อความต้องการในเมืองในปัจจุบันดังนั้นผมก็เลยจะมาทำการแก้ปัญหาโดยการสร้างอาคารไปรษณีย์เพิ่มเติมอีกแห่งครับสำหรับขนาดของตัวอาคารที่ผมได้เลือกจะเป็นแบบมาตรฐาน
โดยที่ตั้งของอาคารใหม่จะอยู่ในบริเวณโซนอุตสาหกรรมทางทิศตะวันออกของเมือง พร้อมกับเพิ่มรถบริการอีก10 คันและเพิ่มตู้ไปรษณีย์ในพื้นที่ในโซนใหม่ด้วยเพื่อที่จะได้ให้ไปรษณีย์เนี่ยมันมีการโปรเซสที่รวดเร็วและครอบคลุมมากขึ้นครับพอหลังจากที่ได้สร้างไปแล้วก็จะเห็นว่าแถบ Mail Processing เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันขยับมาทางฝั่งสีเขียวแล้วนะครับโดยถ้าหากแถบนี้ไปอยู่ทางฝั่งสีแดงนั่นก็หมายถึงไปรษณีย์อาจมีจำนวนรถบริการหรือพื้นที่จัดเก็บที่ไม่เพียงพอจนทำให้พัสดุเนี่ยมันมีการตกค้างและโปรเซสที่ล่าช้าซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพลเมืองและประสิทธิภาพของบริษัทครับและส่วนสุดท้ายที่ผมจะมาทำในคลิปนี้ก็คือศาลากลางของเมืองนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นสร้างเนี่ยผมก็จะมีการสำรวจพื้นที่เพื่อหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของเมืองผลลัพธ์ก็คือได้เลือกเป็นโซนเมืองหลักฝั่งทางทิศตะวันตกครับเพราะว่าในจุดนี้เนี่ยอาจจะได้เป็น CBD ในอนาคตครับหลังจากที่ได้เลือกแล้วก็เริ่มลงมือทำกันเลยนะครับผมจะทำการรื้อถนนและโซนที่มีอยู่เดิมออกไปและทำการวางผังถนนใหม่โดยรูปแบบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวอาคารสารกลางนั้นจะมีการสร้างตรงกลางพื้นที่แบบนี้เลยและมีการหันหน้าอาคารออกไปทางทะเลนะครับพร้อมกับมีการตกแต่งพื้นที่และทำทางเดินต่างๆเพื่อให้พื้นที่เนี่ยมันดูสวยงามมากขึ้นนะครับซึ่งในพาร์ทนี้เนี่ยผมก็จะปล่อยทุกท่านดูทำแบบในการสร้างในส่วนนี้ไปนะครับภาพรวมของเมืองในตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะประชากรในเมืองตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 17,000 คนและเงินในคลังตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1,700,000 ส่วนรายรับก็ยังเป็นบวกอยู่และยังไม่มีการกู้เงินเหมือนเช่นเคยนะครับส่วนอัตราภาษีนี่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ค่าใช้จ่ายเซอร์วิสของเมืองนั้นจะมีการปรับในส่วนของระบบประปาขึ้นมาที่ 100% เหมือนเดิมเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเมืองมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและความต้องการการใช้น้ำเนี่ยก็มีมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันครับและในหน้าโปรดักชันในส่วนของผลผลิตจากฟาร์มนั้นจะมีบางรายการที่มีกำลังการผลิตและดุลการค้าลดลงอาจจะเป็นเพราะที่ผมได้ขยับพวกโซนฟาร์มออกไปจนอาจจะทำให้ขนาดของพื้นที่ของฟาร์มมันลดลงจนมันส่งผลกำลังการผลิตก็เป็นได้ครับแต่ในภาพรวมนั้นก็ยังถือว่าเกินดุลอยู่นะครับจริงๆยังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องทำนะครับอย่างพวกปัญหาต่างๆของเมืองในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีโผล่มาให้เห็นอยู่เรื่อยๆก็ต้องคอยมาแก้ไขและดูผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกันต่อไปนะครับส่วนวิดีโอต่อไปจะเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับและเหมือนอีกเช่นเคยสำหรับใครที่ต้องการติชมหรือเสนอแนะอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมกันไปด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆจากผมนะครับหรือถ้าหากว่าบางท่านอยากจะซัพพอร์ตช่องของผมก็สามารถทำได้เช่นกันทั้งจาก YouTube และ Patreon เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคอนเทนต์นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย